ต้องรอ3 หลังนะครับก็สวยดีนะก็แหนรวมกิจกรรมยังกิจกรรมมาใหม่นี่ครับเป็นตัวละครสะสมอัลบั้มเมื่อก่อนนี้ผมทำมาก่อนนะครับก็ขาดแต่โอเอลิสหมายเลข 2กับโอเอลิสหมายเลข 3นี่ก็ได้มาแล้วก็มีกล่องอัลมินิกประกายผนึกนี่สุดยอดนี่กล่องนี้สะสมนี่ก็เต็มคูณ 5เดี๋ยวผมลองมาเปิดแพ็กการ์ดธรรมะก่อนนะครับว่าจะได้นะกับฟีเนียมมันจะไม่มีนะครับไม่มีเลยมันจะไม่มีนะครับน่าจะเป็นกล่องนี่ใหญ่ครับโอ้200 เพชรเลยเหรอแพงไปไหมลองเปิดสัก2 ครั้งก่อนนี่ครับก็โอกาสนี่ครับก็ลองเลยปึ๊บโอ้ตายอันนี้ผมได้นี่มาครับโอ้โหผมได้นี่สีมาตาย
าเราได้ A บวก เอาวันนี้ครับเราจะมีเกมมันเด้งมานะครับ2ครับเบวก2บวก1ดูก่อนครับซ้ำไหมโอ้ได้มาครบแล้วครับโอ้โหนี่ครับขาดแต่แค่2กับ3โอ้โหบวก3ขาดบวก2ใช่ไหมวะโอ้อีกใบเดียวนะครับอีกใบเดียวมาลงทุนอีกรอบท้ายครับขายแค่เลข2ขายแค่เลข2โอ้โหขายแค่เลข2โอ้ยขาดแค่เลข2เองเอาได้ภาพลงตามา1ใบ2มา
ร้องไห้เลยนะฮะแล้วก็ได้เงินไปลงทุนด้วยแล้ววันนี้ญาติๆก็มาเชียร์ด้วยนะเชิญญาติๆนะครับเชิญครับพี่สาวนะพี่สาวดีครับส่งเข้ามาเยอะครับพบสาวบ่าวแดงพบจอมเชฟรายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวันขอเลขสอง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 โอ้โหตายขายแค่เลขเดียวเลขสองต้องไปเปิดการแล้วนะครับปึ๊บ yes ได้มาแล้วโอ้ยโอ้ยกว่าจะได้ครับโอ้สามต่อเลยนี่ได้มานะครับเดี๋ยวผมขอกลับภาพมาได้มาแล้วนี่ครับได้มา300 เพชรเก่งทองนี่ครับได้มาแล้วครับรับเด็ด
ดีได้แล้วครับมาเดี๋ยววันนี้ว่ามันทำให้ได้ A บวกกับผสม A บวกอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูว่ามันจะได้การอะไรไหมผมมี A บวกอยู่2 ใบ A บวกมี2 ใบนะครับมาดูว่าจะได้อะไรนี่นะครับได้เดนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปการ์ดดูการนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยนี่ครับ1.5อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกพลตรีต่อคุณอภิชนกสวัสดีครับสวัสดีครับตามจริงถ้าผมตามข่าวมาตลอดนะที่จำได้เนี่ยคิดว่าเรื่องราวของคุณเมย์กับท่านต่อคุณมันจะจบไปแล้วนะเราก็มีการไปให้ปากคำกับทางตำรวจยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยและเป็นเหยื่อโดยตรงแต่พร้อมกับแจ้งความตัวเองกับอะไรทำให้ทั้งสองท่านตัดสินใจเมื่อวานนี้นำหลักฐานนำข้อมูลไปให้กับทนายสงกรานต์เพิ่มเติมครับเพราะว่าดูว่าขบวนการของคุณเองเนี่ยน่าจะเป็นกระบวนการการปราบปรามการจับอย่างภาพที่เราได้นำมาให้ทนาย โอ้โหยังไม่เต็ม กระบวนการที่ใหญ่และก็ลึกกว่านี้เพราะฉะนั้นในความต้องการที่เราส่งมันออกมาคือต้องการที่จะช่วย นี่ครับบัตร แล้วก็ความ โอ้ เราด้วย คุณนัททองบวก7คุณลูกตอบวก7เลยละ23%เมื่อตกที่เมืองของคุณค่าจะได้รับ ให้กับประเทศชาติมาเป็นเวลานานแล้วก็ปกป้องรักษาราชบัลลังก์มาตลอดคือครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ผมขอใช้ชีวิตราชการที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเกษียณเนี่ยก็ทำหน้าที่ของทหารด้วยทำหน้าที่ของประชาชนของพระองค์ท่านปกป้องผู้ที่มา ก็ นำพระองค์ท่าน ได้มานะครับ ก็ให้ประโยชน์อย่างไม่ เดี๋ยว ซึ่งต้องออกมาเพื่อปกป้องสถาบันคนที่โดน ก็ขอบคุณนะครับที่ สำหรับเครือข่ายต้องมีมากกว่านี้แน่ๆ ก็ขอจบอีเวนต์นี้นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเสียเพชรไปกันเท่าไหร่เสียทองไปกี่ล้านแล้วนะครับก็สวัสดีครับ